สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่พวกเราคิดค้นขึ้นในรายวิชา SU 402 Innovation and Design นวัตกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยศิลปากร Section 3006 กลุ่มเตย ผลิตภัณฑ์ที่พวกเราคิดค้นขึ้นตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชอบเดินทางไกล นักศึกษาที่อยู่หอพัก หรือคนที่มีพื้นที่จำกัด ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่มักจะเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักในการทำกิจวัตรประจำวัน มีเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเข้ามามีบทบาทกับการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก เราจึงเลือกผลิตภัณฑ์เครื่องซักผ้าพับได้ขึ้นมาพัฒนา ปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น เช่น คนที่มีพื้นที่จำกัดหรือต้องออกเดินทางบ่อย ก็สามารถพกเครื่องซักผ้าไปด้วยได้เราจึงขอนำเสนอเครื่องซักผ้าพับได้ Foldable Washing Machine มีระบบทำความสะอาดด้วย UV ทำให้ผ้าสะอาดยิ่งขึ้นพร้อมฆ่าเชื้อภายในตัว ใช้เวลาในการซักรวดเร็วเพียง 15 นาที มีขั้นตอนการทำงานที่ง่ายและรวดเร็วใต้ฐานมีตัวดูดสุญญากาศยึดเกาะกับพื้นได้ดีไม่เคลื่อนที่ขนาดซักหรือปั่นมีฟังก์ชันที่ครบสะดวกต่อการใช้งานเครื่องซักผ้ามีการฆ่าเชื้อโรคภายในตัวสามารถพับเก็บได้มีวิธีการใช้งานที่เข้าใจง่ายผลิตภัณฑ์มีระบบการซักที่เบามากมีฟังก์ชันการทำงานระบบปั่นหมาดและปั่นแห้งเพื่อลูกค้าที่จำเป็นต้องใช้เร่งด่วนซึ่งราคาย่อมเยาเพียง 4,500 บาท เครื่องซักผ้าพับได้ ตัวโปรดักต์จะเป็นรูปกลมสี่เหลี่ยม มีความกว้างฐานทั้ง 4 ด้านขนาด 11 นิ้ว เมื่อยกขึ้นจะมีความสูง 18 นิ้ว พับลงจะมีความสูง 5 นิ้ว ความจุในการซักได้ถึง 5 กิโลกรัม ส่วนประกอบสำคัญ 1. คัตเป็นตัวกระตุ้นทำให้ผ้าแห้ง 2. บอร์ดคอมพิวเตอร์แผงควบคุมเครื่องซักผ้า 3. มอเตอร์เป็นอุปกรณ์สำหรับแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล 4. แท็กเตอร์ทำหน้าที่ระบายน้ำ 5. วาล์วน้ำเข้าทำหน้าที่ป้อนเครื่องซักผ้าหรือการเรียกน้ำเข้า 6. ล้อใต้ฐานเครื่องซักผ้า 7. จุกยางกันลื่นขั้นตอนการทำงาน 1. ใส่เสื้อผ้ากับน้ำ 2. ใส่ผงซักฟอก 3. กดเริ่มทำการเครื่องซักผ้าจะทำการปั่นทันที 4. เปิดที่ระบายน้ำทิ้ง 5. ใส่น้ำอีกรอบพร้อมปรับผ้านุ่ม 6. เปิดที่ระบายน้ำทิ้ง 7. กดปุ่มปั่นแห้ง